ดจนก็จืดๆไม่พี่สาว โสดนี่โสด เอาแม่ดีกว่าแม่โสด กินแม่ดีกว่า ถ้าไม่จะเล่นรุ่นใหญ่ไม่ได้อันนี้ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะแม่ แม่มาต่อเมื่อนี่ก็เป็นนี่ นี่จะแม่ แม่นั่งนิ่งเลย เอาลงเสียงไปแล้ว